รวมเทคนิคทำบ้านในฮาร์ทโทเปียที่ดูเหมือนทำบั๊กแต่จริงๆไม่ได้ทำค่ะเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าระบบสร้างบ้านในเกมฮาร์ทโทเปียจะผูกไอเทมไว้กับจุดเพียงจุดเดียวไม่ว่าไอเทมนั้นจะมีขนาดใหญ่แค่ไหนก็ตามอย่างเช่นน้องเป็ดตัวนี้นะคะต้องใช้พื้นถึง4ช่องในการวางแต่พอลองวางแล้วเนี่ยหยิบพื้นออกเรื่อยๆจะเห็นว่าแผ่นไหนที่ติดอยู่กับน้องเป็ดจริงๆนะคะตอนนี้เหลือแผ่นเดียวแล้วและน้องเป็ดก็ยังอยู่แปลว่าถ้าเราลบ3แผ่นนั้นออกไปน้องเป็ดก็จะไม่หายไปค่ะเพราะว่าน้องถูกผูกไว้กับพื้นแผ่นนี้ค่ะแต่พอเราลบแผ่นที่น้องเป็ดผูกอยู่น้องก็จะหายไปด้วยเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะว่าจะเอาไปต่อยอดทำอะไรได้บ้างแต่ยังไม่หมดนะคะถ้าเป็นไอเทมที่ติดกำแพงอย่างกรอบรูปนี้ก็จะต้องใช้ถึง2กำแพงในการติดตั้งแต่พอเราดึงกำแพงนึงออกกรอบรูปก็ยังติดอยู่อีกกำแพงนึงแปลว่ากรอบรูปนี้ถูกผูกไว้กับกำแพงทางด้านซ้ายพวกเราก็จะสามารถลบกำแพงทางขวาออกได้กรอบรูปก็จะไม่หายค่ะหรือว่าจะเป็นชั้นวางของที่วางไอเทมไว้กึ่งกลางระหว่าง2ชั้นแต่พอลบชั้นวางของออกอันนึงไอเทมก็ยังติดอยู่ที่ชั้นวางของอีกอันนึงค่ะหรือว่าถ้าเอาของมาวางบนโต๊ะ2ตัวแล้วลองลบโต๊ะออกไปตัวนึงถ้าไอเทมหายไปด้วยแสดงว่าไอเทมชิ้นนี้ติดอยู่กับโต๊ะตัวที่ถูกลบค่ะแต่ถ้าเราลบอีกตัวนึงไอเทมก็จะไม่หายสรุปสั้นๆก็คือตอนวางครั้งแรกจะต้องมีพื้นที่ให้พอดีกับขนาดไอเทมที่วางได้แต่หลังจากนั้นพวกเราสามารถลบจุดที่ไอเทมไม่ได้ผูกไว้ออกได้และด้วยหลักการนี้ทำให้พวกเราเอาไปใช้สร้างบ้านได้อิสระขึ้นนะคะแบบไม่ต้องทำบั๊กเลยอย่างการวางหน้าต่างหรือประตูลอยบอลลูนลอยทำเส้นบนถนนติดหลอดไฟห้อยลงจากกำแพงมาดูตัวอย่างที่เอาไปต่อยอดและเทคนิคอื่นๆเพิ่มเติมกันค่ะทำหน้าต่างหรือประตูลอยเทคนิคนี้คือเราจะทำให้หน้าต่างติดอยู่กับกำแพงเตี้ยแผ่นล่างค่ะปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้กำแพงเตี้ยแค่แผ่นเดียวเราจะติดหน้าต่างลงไปตรงๆไม่ได้เพราะว่าตัวเกมเนี่ยเขาต้องการพื้นที่ให้มีขนาดพอดีกับหน้าต่างก่อนถึงจะติดได้ใช่ไหมคะฉะนั้นขั้นแรกเนี่ยให้เราวางกำแพงอีกแผ่นหนึ่งต่อขึ้นมาด้านบนก่อนเพื่อให้ความสูงของกำแพงรวมกันได้พอดีกับขนาดของหน้าต่างที่เราต้องการติดนะคะหลังจากนั้นเลือกหน้าต่างที่ต้องการแล้วก็นำมาติดบนกำแพงได้เลยแต่ว่าจุดสำคัญก็คือตอนกดติดหน้าต่างเนี่ยจะต้องเล็งจิ้มลงไปที่กำแพงเตี้ยแผ่นล่างนะคะไม่ใช่กำแพงแผ่นบนนะหลักการนี้คือเราใช้กำแพงแผ่นบนเนี่ยเป็นแค่ตัวช่วยทำให้เกมยอมให้เราติดตั้งหน้าต่างเฉยๆนะคะวิธีนี้ทำได้เหมือนกันทั้งใน PC และมือถือเลยค่ะแค่ว่าตอนวางเนี่ยจะต้องพยายามเล็งตำแหน่งให้โดนกำแพงแผ่นล่างเท่านั้นนะพอติดหน้าต่างเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะลบกำแพงบนออกได้นะคะถ้าวางถูกตำแหน่งเนี่ยตอนที่เราลบกำแพงแผ่นบนหน้าต่างจะยังคงติดอยู่กับกำแพงเตี้ยด้านล่างทำให้เราได้หน้าต่างที่ดูเหมือนกับว่าติดอยู่บนกำแพงเตี้ยค่ะส่วนประตูก็ใช้หลักการเดียวกันเลยวางกำแพงให้สูงพอดีกับขนาดของประตูก่อนแต่ว่ากำแพงแผ่นบนเนี่ยที่ต่อขึ้นมาจากกำแพงเตี้ยนะคะควรจะยาวเป็นแผ่นเดียวกันและมีความสูงกว่าประตูเพราะว่าตอนที่เราลบเนี่ยจะได้ไม่ลบโดนประตูนะคะถ้าเราไปใช้กำแพงที่สั้นกว่าประตูแล้วต่อขึ้นมาหลายแผ่นมันก็จะยากตอนที่เราจะต้องลบนะคะทำของลอยโดยไม่ต้องทำบั๊กปาริจะใช้บอลลูนเป็นตัวอย่างในการทำของลอยแบบไม่ทำบั๊กนะคะจะทำให้บอลลูนดูเหมือนกับลอยอยู่กลางอากาศค่ะก่อนอื่นให้ติดตั้งกำแพงขึ้นมาก่อนจากนั้นน่ะก็เอาแผ่นพื้นมาติดที่กำแพงค่ะทีนี้ขยายพื้นให้มีขนาดใหญ่กว่าบอลลูนนะคะเสร็จแล้วให้เอาบอลลูนไปวางบนพื้นที่เตรียมไว้แต่จุดสำคัญอยู่ตรงนี้ค่ะจำได้ไหมคะว่าไอเทมจะผูกกับพื้นแค่แผ่นเดียวฉะนั้นตอนที่กดวางบอลลูนเนี่ยให้เล็งจิ้มไปที่แผ่นที่เราตั้งใจจะให้เป็นจุดยึดนะคะหลังจากวางบอลลูนเสร็จแล้วให้เราค่อยๆหยิบแผ่นออกทีละแผ่นถ้าหยิบพื้นจากมุมมองบนแล้วหยิบโดนบอลลูนขึ้นมาแทนก็ให้หมุนมุมกล้องเป็นมุมต่ำค่ะแล้วก็ค่อยหยิบพื้นออกทีละอันทีละนะคะจะได้ไม่โดนบอลลูนถ้าหยิบพื้นแผ่นไหนออกมาแล้วเนี่ยแล้วบอลลูนติดมือมาด้วยแปลว่าแผ่นนั้นคือแผ่นที่ผูกติดกับบอลลูนอยู่ตอนนี้ปาริหยิบออกเกือบหมดแล้วนะคะเหลือแค่แผ่นเดียวแสดงว่าบอลลูนติดอยู่กับแผ่นนี้ค่ะจากนั้นเราก็ลบกำแพงแล้วก็แผ่นพื้นอื่นๆออกได้เลยนะคะก็จะได้บอลลูนที่ดูเหมือนลอยอยู่กลางอากาศแบบนี้เลยแต่เพราะว่าเทคนิคนี้เนี่ยมันจะต้องเหลือแผ่นกำแพงเอาไว้เป็นจุดยึดพวกเราก็เลยจะเห็นแผ่นพื้นนั้นอยู่ใต้บอลลูนชัดเจนเลยวิธีแก้คือให้ทาสีเพดานที่ใกล้เคียงกับสีของบอลลูนค่ะแค่นี้ก็จะดูเนียนขึ้นแล้วนะคะทำขอบพื้นหรือว่าขอบผนังหลักการก็คือว่าจะต้องทำให้ของตกแต่งผนังยื่นเลยขอบขึ้นมาครึ่งชิ้นค่ะแล้วเอามาดัด
แปลงเป็นขอบพื้นขอบถนนหรือว่าขอบประตูก่อนอื่นให้สร้างกำแพงขึ้นมา2แผ่นต่อกันขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะคะให้มีกำแพงแผ่นล่าง1แผ่นและกำแพงแผ่นบนอีก1แผ่นค่ะจากนั้นให้เปิดโหมดจัดวางประณีตก่อนนะอย่าลืมนะตรงนี้สำคัญเลยนะเพราะว่าโหมดนี้จะช่วยให้เราขยับตำแหน่งของตกแต่งได้ละเอียดขึ้นค่ะหลังจากนั้นก็เลือกของตกแต่งผนังที่ต้องการแล้วตอนวางเนี่ยให้จิ้มลงไปที่กำแพงแผ่นล่างก่อนจุดสำคัญคือเราต้องทำให้ของตกแต่งชิ้นนี้เนี่ยผูกอยู่กับกำแพงล่างนะคะไม่ใช่กำแพงบนพอติดของตกแต่งผนังแล้วให้ค่อยๆเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาค่ะจนของตกแต่งผนังอยู่กึ่งกลางระหว่างกำแพงล่างกับกำแพงบนพูดง่ายๆก็คือให้ครึ่งล่างอยู่กำแพงล่างและครึ่งบนอยู่กำแพงบนนั่นเองค่ะพอได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วก็ให้กดปุ่มติ๊กถูกเพื่อยืนยันการวางหลังจากวางเสร็จแล้วเนี่ยให้ลองหยิบกำแพงแผ่นบนออกดูนะคะดูว่าของตกแต่งผนังเนี่ยติดมากับกำแพงแผ่นบนหรือเปล่าถ้าไม่ติดมาแปลว่าเราวางถูกแล้วนะคะเพราะของตกแต่งเนี่ยอยู่ติดกับกำแพงแผ่นล่างแล้วค่ะจากนั้นก็สามารถลบกำแพงแผ่นบนออกได้เลยค่ะเมื่อเราลบกำแพงแผ่นบนออกแล้วจะเห็นว่าของตกแต่งผนังเนี่ยยื่นเลยขอบกำแพงล่างขึ้นมานิดนึงตรงนี้แหละที่เราสามารถนำไปใช้เป็นขอบพื้นได้เป็นขอบกำแพงได้ขอบโต๊ะอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะแล้วเรายังสามารถเอาแผ่นพื้นเนี่ยมาติดเข้าไปตรงบริเวณขอบได้ด้วยนะเอามาทำเป็นเส้นแบ่งถนนแบบนี้ก็ได้ค่ะวิธีห้อยไอเทมติดผนังเทคนิคนี้เนี่ยคือการทำให้ไอเทมติดผนังห้อยลงมาจากกำแพงค่ะหลักการจะคล้ายกับเทคนิคก่อนหน้านี้เลยให้มีกำแพงบนแล้วก็กำแพงล่างต่อกันแบบนี้จากนั้นเลือกไอเทมประเภทที่สามารถติดผนังได้อย่างเช่นหลอดไฟแบบนี้ค่ะเอามาติดผนังโดยที่จิ้มไปที่กำแพงบนที่เราต้องการให้เป็นจุดยึดของไอเทมนะคะอย่าลืมเปิดการจัดวางอย่างประณีตนะคะแล้วค่อยๆเลื่อนไอเทมลงมาให้อยู่กึ่งกลางของครึ่งกำแพงเตี้ยนะคะตามในภาพเลยถ้าเกิดว่าลงไปต่ำกว่านี้เนี่ยมีโอกาสที่ไอเทมจะติดกับกำแพงแผ่นล่างแทนนะคะทีนี้ก็ให้ลองหยิบกำแพงแผ่นล่างออกค่ะถ้าหยิบออกมาแล้วไอเทมติดมาด้วยแบบนี้แปลว่าไอเทมถูกผูกอยู่กับกำแพงผิดแผ่นให้กดปุ่มยกเลิกเพื่อให้กำแพงกลับไปที่เดิมค่ะหยิบหลอดไฟออกมาก่อนค่ะแล้วจิ้มติดเข้าไปที่กำแพงใหม่อีกครั้งแล้ววนเช็คแบบเดิมเลยค่ะพอเช็คแล้วว่าติดถูกแผ่นให้ลบกำแพงแผ่นล่างออกไอเทมที่ติดอยู่กับกำแพงแผ่นบนก็จะยังอยู่และดูเหมือนกำลังห้อยลงมาจากกำแพงค่ะเทคนิคนี้เอาไปใช้ตกแต่งได้หลายแบบเลยนะเช่นทำป้ายห้อยทำของตกแต่งห้อยหรือจะเอากระถางต้นไม้ห้อยริมหน้าต่างก็ได้สรุปง่ายๆก็คือเราใช้กำแพง2แผ่นเพื่อช่วยติดไอเทมเข้ากับกำแพงแล้วค่อยเลือกลบกำแพงแผ่นล่างออกแค่นี้ก็จะดูเหมือนไอเทมที่ห้อยลงมาจากผนังแล้วค่ะสร้างลายกำแพงจากเสาไม้เทคนิคนี้จะช่วยสร้างลวดลายบนกำแพงนะคะให้ดูมีมิติมากขึ้นโดยที่ไม่ต้องทำบั๊กเลยตัวเสาเรียวไม้เนี่ยจริงๆแล้วสามารถวางแทรกเข้าไปในกำแพงได้นะคะเป็นไอเทมที่ตัวเกมยอมให้วางทับซ้อนได้แต่ว่าจะทำได้เฉพาะตรงรอยต่อของกำแพงเท่านั้นค่ะวิธีทำก็เริ่มจากสร้างกำแพงตามปกติก่อนเอาเสาเรียวไม้มาจิ้มลงไปตรงฐานกำแพงค่ะถ้าจิ้มถูกตำแหน่งรอยต่อของกำแพงจะขึ้นเป็นวงกลมสีขาวตรงฐานเสาแบบนี้นะคะแต่ถ้าจิ้มผิดตำแหน่งวงกลมจะเป็นสีแดงหรือว่าถ้าจิ้มแล้วลอยจากพื้นก็จะไม่ขึ้นอะไรเลยค่ะอย่างนี้คือวางไม่ได้นะคะพอขึ้นเป็นวงกลมสีขาวแล้วเนี่ยให้กดปุ่มติ๊กถูกได้เลยเพื่อยืนยันวางพอวางเสาแทรกเข้าไปแล้วกำแพงธรรมดาก็จะดูมีลูกเล่นมากขึ้นนะคะแล้วถ้าเราลองติดหน้าต่างเพิ่มเข้าไปอีกก็จะทำให้ดูมีดีไซน์มากขึ้นเลยค่ะสรุปคือใช้เสาเรียวไม้เป็นตัวช่วยสร้างลวดลายหรือว่าเป็นเส้นแบ่งสายตาแต่ต้องวางเสาให้ตรงกับรอยต่อของแผ่นกำแพงที่เกมอนุญาตให้วางทับซ้อนได้นะคะแค่นี้ก็จะได้ลวดลายกำแพงและรูปแบบดีไซน์ใหม่ๆที่ดูสวยขึ้นแล้วค่ะการสร้างพื้นต่างระดับเทคนิคนี้คือการทำหลุมค่ะหรือว่าพื้นต่างระดับบนพื้นบ้านเพื่อเอาไปใช้สร้างดีไซน์ใหม่ๆเช่นเก้าอี้ที่ดูเหมือนกับติดพื้นค่ะหรือว่าซ่อนบางส่วนของไอเทมให้เห็นเฉพาะส่วนบนโดยที่ไม่ต้องทำบั๊กเริ่มจากลบแผ่นพื้นออก1แผ่นก่อนตรงนี้จะกลายเป็นช่องว่างนะคะหรือว่าที่พวกเราจะใช้ทำเป็นหลุมค่ะหลังจากนั้นให้ติดกำแพงเตี้ยไว้ใต้พื้นรอบๆขอบของรูที่เพิ่งลบออกกำแพงเตี้ยตรงนี้เนี่ยจะช่วยสร้างขอบด้านในของหลุมนะคะเอาชั้นวางของมาติดให้เต็มช่องว่างด้านในเลยค่ะชั้นวางของจะทำหน้าที่เหมือนเป็นพื้นด้านในของหลุมแทนแผ่นพื้นจริงนะคะแต่พวกเราสามารถปรับระดับความสูงได้ตามต้องการถ้าพวกเราติดชั้นวางของไว้สูงหลุมก็จะดูตื้นแต่ถ้าเราติดชั้นวางของไว้ต่ำ
ำลงมาหลุมก็จะดูเหมือนลึกขึ้นค่ะพวกเราสามารถปรับความลึกได้ตามต้องการนอกจากชั้นวางของแล้วยังสามารถใช้โต๊ะน้ำชาไม้มาวางในหลุมได้แล้วเอาไอเทมอื่นมาวางทับอีกทีค่ะแต่แบบนี้เนี่ยความลึกของหลุมจะถูกฟิกไม่ยืดหยุ่นเหมือนชั้นวางของนะคะและด้วยเทคนิคนี้ก็จะช่วยเปลี่ยนมุมมองของเฟอร์นิเจอร์เดิมให้เป็นแบบใหม่ได้ค่ะทำของตกแต่งผนังให้ลอยเทคนิคนี้คือการทำให้ของตกแต่งผนังดูเหมือนกำลังลอยตัวค่ะเริ่มจากเลือกกำแพงที่อยู่ในระดับเดียวกับตำแหน่งที่เราต้องการก่อนนะคะจากนั้นเอาของตกแต่งผนังมาติดลงไปบนกำแพงเมื่อเราติดของตกแต่งผนังลงไปแล้วเกมจะผูกไอเทมชิ้นนี้ไว้กับกำแพงแผ่นนั้นค่ะพูดง่ายๆก็คือกำแพงแผ่นนี้จะกลายเป็นจุดยึดของตกแต่งผนังหลังจากนั้นให้ยืดของตกแต่งผนังออกมาตามความยาวที่ต้องการเลยตรงนี้สามารถกะระยะตามดีไซน์ที่อยากได้เลยนะคะพอได้ตำแหน่งและความยาวที่ต้องการแล้วให้ลบท่อนของตกแต่งผนังที่ยังติดอยู่กับกำแพงออกให้หมดที่จริงเราลบได้ทุกท่อนเลยนะคะที่เราจะไม่ใช้ส่วนอันที่เราต้องการก็จะยังอยู่ค่ะทำให้ดูเหมือนกับว่าของตกแต่งผนังเนี่ยกำลังลอยตัวอยู่ดูเหมือนว่าไม่ได้ยึดกับกำแพงโดยตรงแต่ถ้าเลื่อนหรือว่าย้ายตำแหน่งของกำแพงที่ผูกอยู่ของตกแต่งผนังก็จะย้ายตำแหน่งตามไปด้วยเทคนิคนี้เอาไว้ทำหลังคาไม้ระแนงก็ได้นะคะหรือว่าจะทำรั้วไม้ก็ได้แต่ว่าสิ่งที่ต้องรู้คือไม้ระแนงเนี่ยสามารถเดินทะลุได้นะคะถ้าใครคิดจะไปปิดกั้นอะไรเนี่ยคือกั้นไม่ได้นะพอเพื่อนๆเข้าใจการทำงานของตกแต่งผนังแล้วเนี่ยจะเอาไปดัดแปลงใช้ทำอะไรได้อีกหลายอย่างเลยโดยที่ไม่ต้องทำบั๊กเลยค่ะใครไม่ชอบทำบั๊กหรือเพิ่งเริ่มแต่งบ้านหวังว่าคลิปนี้จะช่วยได้นะคะฝากกดไลค์คอมเมนต์หรือว่ากดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ปาริหาเทคนิคมาแชร์อีกค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ